ผมได้เปิดไปเจอคลิปนี้ของช่อง Tech Tesseract มาครับ เขาจัดห้องได้สวยลงตัวมาก แกดเจ็ตต่างๆ โต๊ะเก้าอี้หูฟัง มันเลยทำให้ผมอยากมีบ้าง ผมเลยทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ นี่คือห้องก่อนที่จะทำครับ กำแพงกั้นเป็นไม้อัด แล้วผมก็เอาแผ่นซับเสียงมาติดทับอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะไม่เห็นว่ามันเป็นไม้อัดครับ มันพังจนเป็นรูหมดแล้ว ห้องสองฝั่งมองเห็นกันได้ผ่านรูนี้เลยครับ แล้วก็เก้าอี้ที่หนังลอกผ่านการใช้งานมานานแล้ว เป็นที่ฝนเล็บแมวอีกต่างหาก พื้นที่โดนน้ำบ่อยๆ กระเบื้องยางก็จะลอกแบบนี้ครับ ลอกเป็นแผ่นๆออกมาเลย แล้วก็เป็นเฉพาะจุดด้วย มันเลยทำให้ห้องดูไม่สวย ฝ้าเพดานก็ไม่เรียบ สายเคเบิลที่ไม่ใช้แล้วก็ระยงระยางเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็สายรับสัญญาณทีวีเต็มไปหมดเลยครับ สายไฟที่ไม่เรียบร้อย สีผนังก็ไม่เรียบไม่สม่ำเสมอ เป็นคราบน้ำแอร์เต็มไปหมด ห้องก่อนทำก็จะประมาณนี้เลยครับ ของเยอะมากจนรก อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้เหมือนเดิม ผมเลยคิดว่างั้นเปลี่ยนใหม่หมดไปเลยดีกว่า เริ่มแรกผมเริ่มด้วยการเอาของที่มีทั้งหมดออกจากห้อง ซึ่งของเยอะมาก บางอันก็ไม่ได้ใช้ แต่ผมก็ต้องค่อยๆเก็บของทีละชิ้นทีละชิ้นไปวางเรียงกันอีกห้องหนึ่ง ซึ่งผมมีเวลาแค่ช่วงวันหยุดปีใหม่ 4-5 วันเท่านั้นเอง เพราะว่าตอนทำงานผมว่าคงไม่มีเวลามาทำ แต่บางทีผมก็ยืนมือ คิดอยู่ว่าจะเอาอันนี้เก็บหรือว่าทิ้งไปเลยดี เพราะบางอันผมก็ตัดสินใจอยู่หลายรอบว่าจะทิ้งหรือว่าจะเก็บ สรุปแล้วว่าผมใช้เวลาไปเกือบ2 ชั่วโมง เพราะว่าเสียเวลาไปกับการเหม่อ หลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยการเตรียมพื้นผิวสำหรับทาสี ผมจะทำการขัดสีเก่าออกก่อน โดยใช้เกลียงขูดที่เพดาน ผมขูดไปด้วยแล้วก็เอาสายเคเบิลที่ไม่ได้ใช้ออกไปด้วย ขั้นตอนนี้ผมขึ้นลงจนเจ็บเข่าไปหมด หลังจากใช้เกลียงขูดแล้วผมก็จะใช้กระดาษทรายรูปอีกทีหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่ได้เรียบอย่างที่ผมคิดไว้ ทั้งที่ผมก็ใช้เครื่องขัดกระดาษทรายเข้ามาช่วยด้วย ผมก็เลยทำเท่าที่พอจะขัดออก ไม่รู้เพราะว่าสาเหตุมาจาก 8-9 ปีที่แล้ว ผมทารองพื้นทับโดยที่ไม่ได้ขูดสีเก่าออกก่อน มันเลยทำให้สีเก่ารอบนั้นติดจนเอาไม่ออก เฉพาะเพดานกว่าจะเสร็จผมก็ใช้เวลาไปประมาณ 2-3 ชั่วโมง หลังจากเพดานเสร็จแล้วผมก็จะมาทำที่ผนังต่อ ตรงรอยร้าวผมจะใช้เป็นอะคริลิกโป๊ปิดรอยร้าวให้ทั่ว เวลาทาสีมันจะได้เนียนๆขั้นตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้เนื้อมันเข้าไปในรอยร้าวให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะ เพราะว่ามันเป็นชนิดสำหรับทาสีทับได้ ตอนที่ผมเอาสายเคเบิลออกมันจะมีรูของกิฟต์สปูผมก็ใช้เป็นตัวอะคริลิกโป๊นี่แหละปิดรูมันเหมือนกัน เพราะว่าอะคริลิกมันใช้กับรอยที่ใหญ่ได้ประมาณ 2-5 มิล แต่มันจะมีอีกรูนึงตรงประตู ซึ่งผมใช้เป็น PU โฟมแทน เพราะมันเป็นรูใหญ่มองเห็นทะลุอีกด้านหนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นรูตรงประตูที่ผมบอกมันใหญ่แล้วก็ลึก ผมก็เลยใช้เป็น PU โฟมแทน การใช้ PU โฟมก็ง่ายๆนิดเดียว ก็แค่ฉีดเข้าไปในรูแล้วมันก็จะขยาย เนื้อมันจะคล้ายๆวิปครีมเลย พอมันแห้งเสร็จมันจะเหมือนโฟม หลังจากมันแห้งได้ที่แล้ว ก็เอาคัตเตอร์ปาดส่วนเกินออก หลังจากเก็บทุกรอยหมดแล้ว ผมก็จะใช้กระดาษทรายขัดอีกทีหนึ่งมันจะได้เรียบๆ ซึ่งจบวันแรกผมก็ได้แค่ย้ายของแล้วก็เตรียมพื้นผิวอุดรอยร้าวต่างๆ แค่นี้ก็หมดไปแล้ว1 วัน
วันที่2ผมเริ่มวันด้วยการรื้อกำแพงเก่าออกเอาแผ่นซับเสียงกับไม้อัดที่กั้นเป็นกำแพงออกเนื้อไม้มันบางแล้วก็เริ่มผุเลยดึงออกได้ง่ายๆแต่เสี้ยนไม้ก็เยอะมากเหมือนกันประกอบกับผนังไม้เนี่ยเขายึดด้วยการเอาตะปูลงยิงทำให้ตะปูอันเล็กๆเยอะมากทำให้ผมต้องมาเอาตะปูอันเล็กๆออกอีกไม่ใช่แค่เอาไม้ออกอย่างเดียวจะเห็นได้ว่าเขาใช้ไม้อัดแบบแผ่นบางมากๆเวลาห้องน้องผมเปิดหน้าต่างแล้วลมมันพัดมากระทบผนังอันเนี้ยไม้มันก็ดังกึกกักเลยมันเหมือนจะหลุดให้ได้ตอนรื้อผมก็ใช้เวลาไม่นานแค่เพียง 10-15 นาทีเท่านั้นเองหลังจากรื้อผนังเก่าออกผมก็มาติดตั้งไฟเพดานต่อซึ่งผมจะย้ายไฟที่ติดข้างกำแพงไปติดข้างบนแทนไฟที่ติดบนเพดานผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็นโคมไฟ LED แบบคมแทนซึ่งโคมนี้มันปรับได้3ระดับมันจะเป็นโทนอุ่นโทนเย็นแล้วก็มันมีโทนที่มันผสมกันด้วยการติดตั้งก็เริ่มจากเจาะเพดานแล้วก็ใส่ตัวยึดของหลอดไฟแล้วเราก็เอาสายไฟมาเสียบกับแท่นยึดหลังจากนั้นก็เอาโคมติดตั้งกับแท่นแล้วผมก็จะใช้กิ๊บตะปูยึดสายไฟซึ่งขั้นตอนนี้ตอนแรกผมคิดว่าง่ายแต่พอบางทีตอกกิ๊บเข้าไปปูนมันก็แตกออกมามันเลยทำให้ยึดไม่ได้สายไฟมันเลยไม่ตรงที่ผมต้องติดตั้งไฟบนเพดานก่อนเพราะต้องเอาไฟตรงผนังออกก่อนทาสีมันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยแต่เดี๋ยวผมหาวิธีแล้วค่อยกลับมาแก้อีกทีหนึ่งหลังจากติดไฟเสร็จผมก็ลงมาตัดไม้อัดเพื่อเอาไปกั้นเป็นผนังห้องโดยที่ผมวัดขนาดข้างบนห้องไว้แล้วผมเริ่มโดยการวัดขนาดแผ่นไม้เพื่อให้พอดีกับโครงข้างบนแล้วใช้เมจิกวาดเส้นทิ้งไว้พร้อมทั้งเขียนเลขกำกับตำแหน่งของแต่ละแผ่นซึ่งต้องทำให้ครบทั้ง9แผ่นหลังจากวาดเสร็จผมก็นำไม้มาตัดตามรอยที่วาดไว้เหตุผลที่ผมเลือกใช้ไม้อัดทำไมถึงไม่ใช้ยิปซัมหลักๆเลยมันคือวัสดุเดิมกับของเก่าผมไม่รู้เลยว่าถ้าผมเอายิปซัมมาแทนแล้วติดกับโครงไม้เดิมอนาคตมันจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะผมเห็นแต่เขาติดกับโครงเหล็กกันเหตุผลที่2คือไม้มันเป็นวัสดุที่ผมคุ้นเคยมากที่สุดและผมก็คิดว่าคนส่วนใหญ่รู้วิธีที่จะตัดหรือว่ายึดมันเข้ากับสิ่งต่างๆไม้อัดที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นไม้อัดเกรด B เบอร์ 6เบอร์ 6ก็จะหนาอยู่ประมาณ 4.5 ถึง 5 มิลขนาดที่ซื้อมาก็จะประมาณ 120 คูณ 240 เซนราคาอยู่ที่ 285 บาทหลังจากตัดเสร็จแล้วผมก็จะเอาไม้ขึ้นมาวางเตรียมไว้บนห้องพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเริ่มติดอีกทีหนึ่งสายๆของวันที่ 3ผมลองเริ่มติดแผ่นที่ 1ก่อนอัดวิดีโอเป็นการลองวิธีที่จะทำว่าออกมาเรียบร้อยดีไหมเริ่มแรกผมก็จะเอาตะปูเก่าออกก่อนหลังจากนั้นผมก็จะใช้แปรงปัดฝุ่นรอบวงกบออกแล้วก็จะยิงกาวตะปูให้ครบทุกด้านของวงกบที่ผมใช้กาวตะปูยึดติดกับวงกบก่อนเพราะตอนที่ผมทำการเจาะนำจะได้สะดวกไม่ต้องเอามืออีกข้างหนึ่งมาคอยจับไม้ให้วุ่นวายหลังจากนั้นก็จะติดแผ่นไม้อัดทับลงไปขั้นตอนถัดมาจะเป็นการเจาะนำโดยผมจะใช้ดอกสว่านเบอร์ 6เจาะลงไปทั้ง4ด้านข้อดีของการเจาะนำก่อนทำให้ไม้ไม่ปี่หรือว่าแตกขันสกรูได้ตรงแถมยังง่ายในการขันสกรูอีกด้วยหลังจากเจาะนำครบทั้งหมดแล้วผมก็ใช้สกรูหรือว่าเกลียวปล่อยเบอร์ 7ขันยึดกับวงกบอีกทีหนึ่งเป็นอันเสร็จ1แผ่น
ผมใช้เวลาทำตั้งแต่ตอนสายๆถึงประมาณ6โมงเย็นที่นานเพราะว่าบางทีผมเจาะไม่ค่อยเข้าไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากเนื้อไม้ดอกสว่านตัวสว่านหรือว่าเป็นที่ตัวผมกันแน่ที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์หลังจากติดครบทุกแผ่นแล้วผนังก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับเสร็จจากติดไม้อัดแล้วก็มาทาสีห้องต่อซึ่งเวลาประมาณทุ่มนิดๆน้องผมจะกลับบ้านประมาณ2ทุ่มผมก็เลยให้น้องช่วยทารองพื้นก่อนที่จะกลับบ้านทาสีก็ไม่มีอะไรยากทารองพื้น1รอบแล้วก็ทาสีจริงอีก2รอบอันนี้ผมก็จะทารองพื้นให้ทั่วก่อนรอรองพื้นแห้งประมาณ1ชั่วโมงแล้วค่อยเริ่มทาสีจริง หลังจากที่ครบ1ชั่วโมงแล้วผมก็เริ่มทาสีจริงรอบแรกตอนที่ผมไปเลือกสีผมเห็นชาร์ตสีผมอยากได้สีขาวที่ติดเทานิดๆแต่รู้สึกว่ามันเลือกยากมากๆไม่รู้ว่าจะตรงกับสีที่ออกมาไหมตอนที่เขาผสมสีเสร็จเขาจะแต้มสีบนฝาถังให้ดูเป็นตัวอย่างในใจผมคิดว่าอยากได้สีที่อ่อนกว่านี้สักนิดนึงแต่พอมาทาที่ผนังจริงๆผมว่าผมรู้สึกถูกใจนะเพราะผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากับระแนงที่ผมเลือกมาก่อนหน้านี้ รวมๆแล้วการทาสีสำหรับผมมันไม่ได้รู้สึกยากอะไรมากมายแต่มันจะมีตามใต้คานตามขอบต่างๆผมต้องเอาบันไดปีนขึ้นไปเพื่อเก็บรายละเอียดสำหรับผมที่ทำมาทั้งวันผมเลยรู้สึกแบบเหนื่อยมากๆจริงๆไหนจะต้องมารอ 2-3 ชั่วโมงอีกกว่าจะได้ทารอบ2ก็ปาเข้าไปตี 2กว่าๆเสร็จอีกทีก็เกือบตี 4สำหรับใครที่อยากทาสีผมแนะนำให้ใช้เวลาทั้งวันไปกับมันดีกว่าเพราะการเร่งรีบนอกจากจะเหนื่อยแล้วยังทำให้งานออกมาดูไม่ละเอียดอีกด้วย และนี่ก็คือผนังหลังจากทาครบทั้ง2รอบแล้วครับวันที่ 4ผมจะทำการติดชั้นวางของกับระแนง WPC เริ่มแรกผมก็จะเอาพวกเศษแผ่นซับเสียงที่ดึงออกไม่หมดเอาออกให้หมดก่อนแล้วก็จะเอากระดาษทรายขัดคราบกาวออกให้หมด
หลังจากขัดเสร็จแล้วผมก็จะมาเริ่มติดชั้นวางของต่อซึ่งผมจะมาร์กจุดที่เป็นโครงไม้ไว้ก่อนหลังจากนั้นก็จะใช้สกรูยึดตัวรับน้ำหนักเข้ากับโครงไม้แล้วก็ทำการประกอบชั้นวางของเข้ากับตัวรับน้ำหนักพร้อมขันสกรูให้แน่นหลังจากนั้นก็ใช้ระดับน้ำเช็คอีกทีว่าตรงหรือยังขั้นตอนถัดมาผมก็จะมาติดระแนงเข้ากับผนังโดยเริ่มจากลองทาบกับผนังแล้วใช้ระดับน้ำเช็คให้ตรงดีก่อนหลังจากตรงดีแล้วก็ทำการเจาะแล้วใช้สกรูยึดด้านบน2จุดด้านล่าง2จุดพอแผ่นที่2ผมก็จะทำการแนบกับแผ่นแรกเลยโดยใช้แผ่นแรกเป็นตัวกำหนดความตรงแทนที่จะต้องมาวัดระดับน้ำซ้ำอีกทีหนึ่งส่วนตำแหน่งด้านบนกับด้านล่างชั้นวางของผมก็จะทำการวัดความยาวแล้วก็ตัดแบ่งระหว่างข้างบนกับข้างล่าง ส่วนผนังอีกด้านผมกะว่าจะมาทำวันถัดไปแต่น้องมาช่วยพอดีผมเลยทำให้เสร็จไปเลยวันนั้นละกันงานจะได้น้อยลงด้วยพอได้น้องมาช่วยอีกแรงหนึ่งก็ไวขึ้นเยอะเลยต่างจากตอนทำคนเดียวมากนี่คือภาพรวมของผนังส่วนใหญ่ที่ผมติดส่วนที่เหลือเล็กๆน้อยๆผมจะหาเวลามาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง พอมีเวลาเหลือนิดนึงจากการติดระแนงเสร็จผมก็มาทำการลองติดบัวพื้นเข้ากับผนังโดยลองทำแค่ฝั่งเดียวก่อนซึ่งจะใช้กาวตะปูเป็นตัวยึดบัวพื้นเข้ากับผนังแล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของวันหยุดปีใหม่เวลา4วันผมทำอะไรได้หลายอย่างมากๆแต่ก็ยังเหลืออีกเยอะเหมือนกันซึ่งผมก็จะใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์มาทำแทนจะเป็นการเก็บรายละเอียดบ้างทำอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างค่อยๆทำไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมาย
วันที่ 5 ก็จะเป็นการเตรียม LED อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีคอนโทรลเลอร์สายไฟ LED สตริปแล้วก็สวิตชิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นคอนโทรลเลอร์ที่ใช้ซอฟต์แวร์ของ WLED ซึ่ง WLED เขาทำซอฟต์แวร์มาให้ปรับไฟได้หลากหลายมากส่วน LED สตริปที่ผมใช้ก็จะเป็น60 LED ต่อเมตรแรงดันไฟที่ใช้จะอยู่ที่5โวลต์เหตุผลที่ผมเลือก LED สตริปแบบ5โวลต์ก็คือราคามันถูกที่สุดแล้วแต่ข้อเสียของมันก็คือระยะซึ่งแบบ12โวลต์กับ24โวลต์จะต่อได้ยาวกว่าโดยที่ไฟไม่ตกส่วนสายไฟผมก็จะใช้เป็นขนาด18 AWG ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะกับงานของผมที่สุดที่ผมกำลังทำก็คือการบัดกีย์สายไฟเข้ากับ LED สตริปผมจะให้สายสีแดงแทนไฟบวกสายสีน้ำเงินแทนกาวแล้วก็สายสีขาวแทน Data ซึ่งผมจะทำการละลายตะกั่วลงบนหน้าสัมผัสทองแดงของ LED สตริปก่อนถัดมาผมจะละลายตะกั่วลงบนปลายสายไฟที่ปอกเตรียมไว้แล้วแล้วก็ตัดให้ยาวพอดีกับหน้าสัมผัสทองแดงของ LED สตริปหลังจากนั้นก็เอาสายไฟกับ LED สตริปเชื่อมเข้าด้วยกันโดยการเอาปลายหัวแหลงจี้ให้ตะกั่วของสายไฟกับ LED สตริปละลายติดกันแล้วผมก็จะมาลองเทสดูว่าใช้งานได้ไหมมีจุดไหนที่หลุดออกจากกันหรือเปล่าวันถัดไปจะได้ติดตั้งโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรวันที่ 6 ก็จะเป็นการติด LED จุดแรกก็จะเป็นใต้ชั้นวางของที่มันเป็นรอยแหว่งจากการตัดไม้ระแนงไม่เรียบตอนแรกผมซื้อโปรไฟล์แบบเข้ามุมมาเตรียมไว้แล้วแต่พอใส่จริงมันเห็น LED เป็นเม็ดๆมันไม่สวยผมเลยใช้ตัวจบของไม้ระแนงที่มีขาดซึ่งความยาวมันแค่1เมตรแต่ชั้นวางของมันยาว 1.1 เมตรผมเลยทำการตัดอีกอันนึงแล้วมาใช้เทปใสติด2อันเข้าด้วยกันหลังจากนั้นก็เอา LED สตริปที่เตรียมไว้ติดเข้ากับรางไฟจำเป็นของผมขั้นตอนถัดมาก็เป็นการติดรางไฟจำเป็นเข้ากับใต้ชั้นวางของโดยใช้กาว2หน้าของ 3M ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะออกมาดีแต่ตอนติดเสร็จแล้วเปิดไฟดูมันกลับไม่เป็นอย่างที่คิดซึ่งผมรู้สึกชอบจนแบบคิดว่านี่เป็นเรื่องในชีวิตไม่กี่เรื่องที่ทำแล้วออกมาดูดีพอติดใต้ชั้นวางของเสร็จผมก็จะมาติดตรงจุดที่มาร์กเอาไว้โดยผมจะติดด้านซ้าย2เส้นแล้วก็ด้านขวาอีก2เส้นโดยเว้นทั้ง2ข้างให้ความห่างเท่าๆกันความยาวของ LED จะอยู่ที่2เมตรทั้ง4เส้นพอติด LED เสร็จแล้วผมก็จะมาใส่โปรไฟล์ครอบ LED อีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นแบบซิลิโคนข้อดีของซิลิโคนก็คือจะไม่ค่อยเห็นเม็ดไฟของ LED เพราะเม็ดไฟของ LED ที่ผมใช้มันจะห่างเลยทำให้เห็นเม็ด LED ชัดมากขึ้นจึงต้องใช้แบบซิลิโคนแทนแบบอื่น พ
วันที่ 7 ผมจะมาลองวางเลเยอร์ของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆว่าพอดีกับตำแหน่งที่ผมคิดไว้ไหมโดยผมจะเอาพรมมาปูก่อนแล้วก็เอาโซฟาเอาชั้นวางของมาจัดให้เข้ามุมที่ผมคิดไว้แล้วก็ลองจัดตำแหน่งของโต๊ะคอมด้วยส่วนอีกด้านผมก็จะเพิ่มโซฟาเล็กๆสีขาวเอาไว้ใช้สำหรับนอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็โต๊ะสำหรับวางโคมไฟแล้วก็แท่นชาร์จโทรศัพท์อีกอย่างก็จะเป็นกล่องใส่ของที่สามารถเป็นที่นั่งได้ด้วยผมจะเอามาไว้เป็นที่เก็บผ้าห่มห้องจะได้ดูไม่รกส่วนชั้นวางทีวีผมก็จะวางในตำแหน่งที่ผมวัดไว้แล้วพอช่างมาติดทีวีจะได้ไม่ต้องหาตำแหน่งในการดูแล้วก็จะได้ไวในการติดตั้งด้วยพาร์ทนี้ก็จะจบด้วยภาพรวมของการวางเลเยอร์ต่างๆนะครับส่วนพาร์ทหน้าก็จะเป็นบทสรุปของห้องท้ายที่สุดแล้วห้องจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าสวัสดีครับ